หรืออีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของชายทำตัวเป็นหญิงหญิงทำตัวเป็นชายไปเลยอันนี้สัญญาณเล็กเหรออาจารย์ สัญญาณเล็กเหมือนกัน โอ้โหตอนนี้เกิดการดาดดื่น ชัดมาก แล้วกลายเป็นถูกกฎหมายด้วย นั่นนะครับแล้วโรคที่มันมาจากเรื่องแบบนี้ก็ตามมาด้วยโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วทำให้ผู้คนล้มตายเหมือนกับโรคที่เกิดขึ้นในสัตว์ระบาดในสัตว์นะโควิด -19 อ่ะพี่เต้ยสัญญาณผมว่ามันมีสัญญาณอะไรแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะจริงๆมันเกิดจากเรื่องนี้ก่อนเลยนะอาจารย์เอดส์นั่นนะครับเอดส์นี่คือชัดมากคือมันเป็นเรื่องของ1คือเรื่องของความสัมสอน2คือเรื่องของมนุษย์และสัตว์ซึ่งมันคือความเสื่อมโทรมของเสื่อมทรามของเขาเรียกว่าศีลธรรมอย่างแท้